มาคิมเบอร์รี่ต้องมุดเข้าบ้านตัวเองหลังเอามือลูบท้องต้องคลานมุดเข้าบ้านตัวเองเรือนหอหมากคิมเบอร์รี่ใหญ่โตอลังการฉเฉลยข่าวดีหลังเอามือลูบท้องลุ้นมีทายาทเป็นอีกคู่ที่มีแพลนเข้าพิธีแต่งงานในปีนี้สำหรับคู่รักพระนางซุปตาอย่างหมากปรินและคิมเบอร์รี่แอนทียมซิริซึ่งในขณะนี้ทั้งคู่ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมงานรวมไปถึงสร้างเรือนหอรอรักด้วย ล่าสุด2มกราคม2566สาวคิมก็ออกมาอัปเดตภาพความคืบหน้าการสร้างเรือนหอให้แฟนๆได้ชมกันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังควงหนุ่มหมากไปเช็คงานการก่อสร้างซึ่งตอนนี้ก็คืบหน้าไปได้หลายส่วน งานนี้พูดได้แค่ว่าขนาดยังไม่แล้วเสร็จก็อลังการงานสร้างตั้งแต่ตัวบ้านด้านนอกยันภายในบ้านที่ออกแบบได้หรูหราโมเดิร์นและมีความสวยงามคล้ายปราสาทในเทพนิยายด้วยโดมเพดานสูงเห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่างบสร้างไม่เบาเลยทำเอาทั้งเพื่อนๆดาราและแฟนคลับต่างตื่นเต้นไปตามๆกัน ก่อนหน้านี้ขณะที่หมากปรินและแฟนสาวคิมเบอร์รี่ออกมาพบปะบรรดาแฟนคลับมีแฟนคลับแห่แซวแห่ถามถึงข่าวดีที่หนุ่มหมากได้โพสต์ไว้ด้วยโมเมนต์หมากเอามือรูปท้องสาวคิมจนแฟนๆกรี๊สนันพร้อมตอบเรื่องข่าวดีเรื่องอะไรกันแน่โดยอินสตาแกรมของน้ำพราวแฟนคลับของทั้งคู่ได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า แอดหมากปรินแอดคิมคิมเบอรี่ถามเรื่องข่าวดีของหมากคิมฮ่าฮ่าฮดูพี่หมากแกล้งจับพุงน้องคิมแล้วบอกน้องคิมอ้วนขึ้นฮ่าฮ่าฮโดนน้องคิมจัดการเลยทั้งนี้ในคลิปหมากบอกข่าวดีคือน้ำหนักขึ้นเพราะมามือรูปท้องคิมด้านคิมโบกมือพร้อมบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อแฟนๆถามว่าตกลงข่าวดีคืออะไรสาวคิมก็บอกว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าจะบอกเมื่อวานนี้ได้เจอคิมเจ้าตัวก็ได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากพี่หมากโพส์ Post ข้อความนั้นไปก็มีเพื่อนๆส่งข้อความมาถามเยอะมากว่าท้องหรอซึ่งคิมก็ถือโอกาสชี้แจงว่ายังไม่ท้องจ้าพร้อมเฉลยข่าวดีที่หมากพูดถึงก็คือได้สถานที่ที่อยากจัดงานแต่งในปีหน้าแล้วแต่ยังไม่ขอบอกว่าเป็นที่ไหนบอกเพียงว่ามีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ส่วนเรื่องเลิกแต่งก็ได้แล้วแต่ขอสรุปแล้วค่อยออกมาแจ้งอย่างเป็นทางการอีกทีช่วงต้นปีหน้าส่วนความคืบหน้างานแต่งคิมบอกว่ามีความคืบหน้าแค่เรื่องที่ได้สถานที่จัดงานอย่างเดียวส่วนเรื่องอื่นยังไม่มีอะไรคืบหน้าตอนนี้ก็กําลังคุยเรื่องชุดแต่งงานอยู่ก็เป็นแบรนด์ที่ตัวเองชอบก็จะมีทั้งหมด3-4ถึงชุดส่วนเรื่องชุดเพื่อนเจ้าสาวตอนนี้ยังไม่ได้คิดขอเอาชุดตัวเองให้รอดก่อนและสิ่งที่ขาดไม่ได้ในงานแต่งของตัวเองก็คือดอกไม้เพราะคิมบอกว่าตนเองเป็นคนชอบดอกไม้